สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับคนแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันตอนประมาณ3 ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมต้องลองก่อนนะครั้งแรกเลยไม่แน่ใจว่าเสถียรหรือเปล่าทักทายกันได้นะครับโอเคชัดแจ๋วก็วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของ Thai Bit นะครับเป็นครั้งแรกเอพิโซดแรกของเรานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องมาทำไลฟ์แหละจะได้ตอบคำถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะได้แบบใกล้ชิดกันมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าบางทีบางท่านอย่างเงี้ยตอบคุยเข้าไปใน LINE Official เราอย่างเงี้ยเจอแอดมินอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้เจอผมอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเปิดไลฟ์ดีกว่าแล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม Thai Bit เรานะครับก็อีกแป๊บนึงนะครับอีก10 นาทีเดี๋ยวเราค่อยเริ่มกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ คนที่เข้ามาดูฝากทักทายนิดนึงครับอยากรู้ว่าเข้ามากันแล้วใช่ไหมส่งหัวใจส่งอะไรมาก็ได้นะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคนสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกหรือว่าเป็นแฟนๆของช่อง Thai Bit เราหรือว่าเคยใช้บริการของ Thai Bit ออนไลน์ของเรานะครับผมชื่อคิมนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งนะครับแพลตฟอร์ม Thai Bit ของเรานะครับ Thai Bit เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะครับตอนวันเนี้ยคิมตั้งใจจะมาเล่าว่า
ที่ผ่านมาเนี้ยไทยบิดเนี่ยประวัติเป็นยังไงเกิดขึ้นทำไมถึงเกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ประวัติของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก่อนจะมาถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไทยบิดเราเนี่ยเปิดมาแล้ว7ปีนะปีนี้ปีที่7แล้วนะครับก็เดินทางมาเป็นระยะเวลาแบบยาวนานมากนะครับผมชื่อคิมนะครับชื่อจริงชื่อกิติพันธ์นะครับผมก็อดีตเนี่ยต้องบอกว่าผมเคยทำงานอยู่บริษัทยางนะครับขึ้นต้นด้วยตัว M นะครับเป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือผมทำเป็นเหมือนกับเซลล์เทคนิเชียนนะครับเกี่ยวกับยางแต่ว่าสำหรับเป็นยางรถบรรทุกนะครับผมก็หลังจากทำยางรถบรรทุกเนี่ยก็ก่อนที่จะได้ลงสนามจริงๆเนี่ยมิชลินจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะเทรนเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์ยางรถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากๆนะอยู่ประมาณสักตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นผมนะ5 เดือนกว่าจะเทรนเสร็จกว่าจะได้ลงภาคสนามนะทำให้แบบว่าชุดที่ผมลงตอนนั้นนะคือแบบละเอียดมากๆเกี่ยวกับเรื่องยางทำให้ผมเข้าใจเรื่องยางมากๆนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำงานที่บริษัทขึ้นต้นด้วยตัว M บริษัทมิชลินนั่นแหละครับก็ทำมาประมาณสัก5 ปีนะครับก็ในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยมีความรู้เรื่องยางเยอะขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วคนอื่นนะเขารู้เหมือนเราบ้างหรือเปล่าพอเราคิดแบบเนี้ยปุ๊บแล้วช่วงเวลาพีเรียดนั้นมันแบบช่วงแบบเพจ Facebook มันดังมากๆเนาะใครๆก็อยากมาแชร์ความรู้มาแชร์โนว์ฮาวนะเราก็เลยคิดว่างั้นเรามาทำเพจเกี่ยวกับยางรถยนต์ก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยก็ชื่อเพจเกี่ยวกับไทยบิดนะครับเราไม่ได้ตั้งไว้สำหรับขายนะเราก็ทำเพจชื่อไทยบิดมาแล้วก็เราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยางตั้งแต่เบสิกเลยไซส์ยางคืออะไรควรเติมลมยางเท่าไรโครงยางเป็นยังไงบ้างยางรุ่นไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีการดูแลยางพอเสร็จไปสักพักเรื่อยๆทำได้อยู่ประมาณสักปีกว่าเกือบ2 ปีเลยนะครับพอเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนๆหลายคนก็ถามเข้ามาว่าคิมมีที่ซื้อยางถูกๆไหมแล้วก็บริการที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยณวันนั้นเราก็เลยค่อยๆตอนแรกนะเราก็เป็นคนเหมือนประสานงานเอ้ยคุณไปแนะนำว่าคุณไปซื้อที่นี่สิคุณไปซื้อที่นี่สิคุณไปซื้อที่นี่สิเสร็จปุ๊บมันก็เกิดขึ้นมามีวันนั้นผมได้ไปคุยกับท่านหนึ่งแล้วกันนะครับเขาก็บอกไหนๆคุณก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วทำไมคุณไม่ทำเว็บไซต์ขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่าทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวตนขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยนอกจากเพจเพราะว่าช่วงนั้นเพจมันก็หลากหลายเนาะแล้วทำไมคุณไม่ทำเป็นเว็บเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยทำเป็นเว็บไซต์แต่เพื่อนๆรู้ไหมเว็บไซต์ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นเอพิโซดแรกเมื่อก่อนนะคือเมื่อก่อนนี่หน้าตาเหยมากเพราะว่าเราก็ใหม่มากๆนะที่จะทำธุรกิจหรือว่าจะทำเว็บไซต์เราก็เริ่มทำแบบง้องแง้งเลยต้องบอกง้องแง้งเลยทำเนี่ยภาพนี่คือแบบโอ้ยคือทำกันอยู่ตอนนั้นทำอยู่3 คนนะคือต้องบอกเลยว่าเว็บไซต์ของเราคือแบบไม่สวยพยายามจะทำให้สวยนะแต่ไม่สวยนะก็ณวันนั้นเนี่ยเราในเว็บไซต์ของเราไทยบิดยุคแรกๆนะเราก็จะมีเรื่องรีวิวยางเนี่ยแน่นอนรีวิวยางให้ความรู้เรื่องยางคือแบบจัดเต็มจริงๆเพราะว่าณวันนั้นเนี่ยมันไม่มีเว็บไซต์ไหนที่เป็นบอกเรื่องยางแบบเป็นคนกลางแล้วก็ความรู้ที่แท้ทรูส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ย7-8 ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนจะเสพพันทิปกันแล้วถ้าคุณรู้ว่าพันทิปมันคือแหล่งความรู้ก็จริงจากหลายที่จนคุณไม่สามารถที่จะรู้ว่าเฮ้ยแล้วอันไหนคือข้อมูลจริงๆเราเนี่ยแหละเราก็เลยตั้งตัวเลยมาเป็นคนกลางเลยว่าเฮ้ยในเมื่อเรามีความรู้เรื่องยางเราทำเว็บไซต์ไทยบิดเราทุกอย่างเนี่ยเรื่องยางเนี่ยมาที่ไทยบิดได้เลยนะเพราะว่าความรู้ของเราก็ถูกถ่ายทอดจริงๆจากแบรนด์มิชลินเนี่ยที่เขาสอนเรามาเนี่ยว่าเฮ้ยอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันไม่ถูกต้องใส่ลงไปในเว็บไซต์เลย
เราก็ใส่ลงไปโอ้โหตอนนั้นนะถึงณปัจจุบันเนี้ยน่าจะมีท็อปปิกอยู่ประมาณสัก5 6 700ท็อปปิกเกี่ยวกับเรื่องยางเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ไทยพิทได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คัดเลือกยางว่าเฮ้ยยางในบ้านเราณวันนั้นนะยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีมอกนะเมื่อ7-8 ปีที่แล้วคือทุกคนสามารถนำเข้ายางมาได้นะแล้วยางในบ้านเราคือแบบ100 200อ่ะเป็น100แบรนด์นะสำหรับยางเล็กอะไรอย่างเงี้ยพอถึงวันนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วเราจะมีใคร verify ให้ลูกค้าล่ะให้ทุกคนให้ consumer ล่ะว่าแบรนด์ไหนล่ะที่มันโอเคบ้างเราก็เลยเลือกแบรนด์ A แบรนด์ B แบรนด์ C แบรนด์ D มาแบรนด์ E มาก็อยู่ตกอยู่ที่ประมาณสักช่วงแรกนะอยู่ที่ประมาณ11แบรนด์ที่ว่าเฮ้ยมันน่าใช้ตั้งแต่แบรนด์พรีเมียมนะแบรนด์ขนาดกลางแล้วก็แบรนด์ขนาดล่างนะแบรนด์ไม่ใช่ล่างหรอกจริงๆมันก็เป็นแบรนด์ราคาประหยัดแหละที่คิมอยากจะแนะนำว่ามันใช้ได้นะมันมาตรฐานดีแล้วก็ราคาถูกแต่ว่าสมรรถนะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนพวกแบบพรีเมียมพวกอะไรอย่างงี้เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเลือกมาแล้วตอนแรกเนี่ยรู้สึก11แบรนด์นะเราก็เลือกปุ๊บเราได้ยางแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของงานบริการนะวันนั้นโอ้โหผมทำคนเดียวนะแล้วก็ต้องบอกว่าเราก็พยายามไปสื่อสารกับร้านค้านะร้านค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมีร้านค้าคนไหนเนี่ยที่สนใจเราบ้างเนาะเพราะว่าเนื่องจากเว็บไซต์เราเป็นเว็บไซต์กลางใช่ไหมเราตั้งใจว่าเมื่อคนมาซื้อยางบนเว็บเราแล้วปุ๊บคุณก็ต้องมีจุดบริการที่ไปเปลี่ยนได้นะวันนั้นน่ะทุกทั้งร้านยางประมาณสัก90%น่ะทุกคนแบบแอนตี้การขายยางบนออนไลน์มากๆเพราะว่าเขาเข้าใจว่าคุณมาทำราคาเสียนะทำให้ราคาหน้าร้านเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขายได้ทุกคนก็แอนตี้แต่ว่าเราก็พยายามที่จะอธิบายกับร้านต่างๆนะซึ่งร้านก็บางร้านก็ฉันใดฉันนั้นนะบางร้านก็เข้าใจบางร้านก็ไม่เข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีร้านที่เข้าใจแล้วณวันนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นสมาชิกเราอยู่ปัจจุบันเนี้ยวันนี้เรามีสมาชิกร้านค้าที่คุณสามารถเข้าไปร่วมบริการติดตั้งเนี่ยได้ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ประมาณสัก90กว่า96ร้านค้านะทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติคุณซื้อยางบนแพลตฟอร์มไทยบิดคุณก็จะมีจุดบริการประมาณ96ที่เนี่ยทั่วประเทศที่คุณสามารถเข้าไปรับบริการได้แต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าตอนนั้นเราถือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะที่เราแบบแหวกแนวหน่อยก็คือเรามีบริการเปลี่ยนยางถึงที่ด้วยเมื่อ7 ปีที่แล้วนะทำให้ไอตัวบริการเปลี่ยนยางอย่างที่มันเป็นอะไรที่ดึงดูดลูกค้าเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยใครๆก็บอกว่ามันสะดวกเนาะไม่ต้องออกจากบ้านเลยแล้วก็เราไปบริการให้ถึงที่อะไรเงี้ยช่วงนั้นโอ้โหช่วงแรกนะเรามีรถคันแรกปุ๊บโอ้โหคิวเต็มออกรถคันที่2คิวเต็มออกรถคันที่3ก็ยังคิวเต็มอยู่นะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยลูกค้าตอบรับดีในเรื่องของบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ทำไป2 ปีแรก3 ปีแรกโหต้องบอกอย่างนี้คำว่าคิวเต็มเนี่ยมันยังไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่างเราก็มีแค่คนเดียวคำว่าคิวเต็มมันก็ได้แค่2 งาน 3 งานอะไรเงี้ยแหละนะทั้งเดือนมันก็ยังได้แค่แบบน้อยเราเริ่มกันสตาร์ทตั้งแต่แบบ300-400เส้น200-300เส้นอะไรเงี้ยขายเดือนหนึ่ง100-200เส้นก็มีอะไรเงี้ยเราก็เริ่มกันไปเรื่อยเริ่มมีทีมงานแอดมินมีขนส่งมีรถเปลี่ยนยางเพิ่มมากขึ้นอะไรเพิ่มมากขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมเสร็จปุ๊บพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยร้านเปลี่ยนยางวันนั้นเนี่ยก็เริ่มหายกันเพราะว่าเหมือนเราแบบหลุดโฟกัสไปว่าเรามีจุดบริการนะเราไปโฟกัสแต่เปลี่ยนถึงบ้านจนมาประมาณสักปีที่3เนี่ยเรากลับมาโฟกัสทั้งหมดภาพรวมเลยคือเราทำตัวเป็นแพลตฟอร์มแล้วคราวนี้คำว่าแพลตฟอร์มของเราก็คือเราเป็นแค่แบบว่าทางผ่านคุณเลือกซื้อยางปุ๊บ
คุณก็สามารถที่จะไปเลือกใช้บริการจุดไหนก็ได้หรือว่าคุณจะเลือกเปลี่ยนถึงบ้านก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของคุณเลยนะครับซึ่งในช่วงนี้เราก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆรีวิวยางแบบเยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลายๆแบรนด์มากแบรนด์ชั้นนำแบรนด์รองแบรนด์ราคาประหยัดคือเราก็พยายามรีวิวใช้จริงโอ้โหลงทุนแบบไปเยอะมากนะเราใช้จริงแล้วก็มาบอกว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์เป็นยังไงบ้างรุ่นแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้างซึ่งอันนี้มันเป็น core business ของเราเลยนะก็คือว่าเราตั้งใจที่จะทำให้เว็บไซต์ไทยบิตแพลตฟอร์มไทยบิตของเราเนี่ยเป็นเรื่องของยางโดยเฉพาะคุณเข้ามาที่แพลตฟอร์มไทยบิตของเราเนี่ยคุณจะได้คำตอบว่ายางแบบไหนที่เหมาะสมของคุณมากที่สุดนะครับว่ายี่ห้อไหนที่มันเหมาะสมคือต้องบอกอย่างนี้ยางมันดีหมดอ่ะแต่ราคามันก็ต่างกันมันก็ลดหย่อนคำว่าดีไม่ดีลดลงไปนะแต่ว่าแล้วคุณมีบัดเจ็ตเท่านี้กับยางแบบไหนที่มันแบบโหที่สุดของบัดเจ็ตคุณแล้วนั่นแหละคือคำตอบว่ายางที่มันเหมาะสมกับคุณมากที่สุดอันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องประเภทการใช้งานนะครับก็โอเคแหละเราก็พัฒนามาเรื่อยๆมีการรีวิวยางมีการจับมือพาร์ทเนอร์คอลแลบกับแบรนด์ยางหลายๆแบรนด์นะครับอย่าง Goodyear นะครับอันนี้ก็เราทำมาแล้ว Bridgestone Dunlop ก็มีหลายๆแบรนด์ที่ส่งยางมาให้เรารีวิวแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับส่วนนี้แต่ว่าไอการที่คุณให้มาเนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆเลยก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยยางของคุณอ่ะมันดียังไงเนาะแล้วมันมีจุดเด่นยังไงพอใช้จริงแล้วยังไงมันมีเหมือนกระบอกเสียงอีกทางหนึ่งอะว่าเฮ้ยมันโอเคนะแล้วถ้าคุณจะไปให้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นแบบดาราอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบว่าเอ้ย A B C มันดียังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เรารู้เรื่องยางอะมันก็ดีกว่าไหมอะถ้าสมมติว่าให้คนรู้เรื่องยางจริงๆมาพูดมาคอมเมนต์เรื่องยางจริงๆใช่ไหมบางคนยังไม่รู้เลยว่าให้เข็มขัดรัดไอคนรีวิวบางคนยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือเข็มขัดรัดหน้ายางว่าอะไรคือโครงยางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขายังไม่รู้เลยอะแล้วทำไมไม่ให้คนที่รู้เรื่องยางจริงๆมาพูดมาสื่อสารใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นคีย์หลักเลยที่ทำให้ไทยบิตเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารว่าเราอยากจะช่วยทุกๆคนในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยางให้กับผู้บริโภคได้มากที่สุดนะครับว่ายางแบรนด์ไหนดีแบรนด์ไหนไม่ดีนะก็ประมาณนี้นะครับถ้าถึงพูดถึงตอนนี้ถ้าใครฟังอยู่ก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับก็จะเป็นประวัติคร่าวๆเนาะของไทยบิตเราที่เปิดมาถึงวันนี้7 ปีแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไปนะเดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานเนี้ยเราจะแบบเปิดรับเพื่อนๆที่เป็นแบบชาวไทยบิตเนี่ยมาร่วมแบบเทสยางด้วยกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไปติดต่อกับแบรนด์ยางแล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำโปรเจกต์มาคือแบบให้ทุกคนน่ะได้เทสยางจริงๆแล้วก็ลองหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นดูว่าเฮ้ยฟีดแบ็กแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอันนี้แหละคราวนี้นอกจากคิมที่เป็นเสียงหลักแล้วยังมีเสียงรองลงมาอีกหลายๆคนเนี่ยมันก็ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของไทยบิตนะครับก็เราอยากจะทำแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์จริงๆเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามาเนี่ยแล้วก็เข้าใจเรื่องยางแล้วก็เลือกยางที่เหมาะสมกับรถของคุณได้ดีที่สุดนะครับต่อไปนะครับท็อปิกของวันนี้เลยจริงๆนะก็คือคิมต้องบอกอย่างนี้ว่าณวันนี้รถบนถนนวิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยอันดับหนึ่งของบ้านเราคือรถขนส่งนะรถกระบะนะครับถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยพวก Isuzu เอ่อวีโก้อะไรอย่างเงี้ยไฮรักรีโวอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขนของกันเนี่ยซึ่งพวกนี้ต้องบอกว่าปริมาณการใช้งานเขาเยอะจริงๆแล้วก็เราจะเห็นคลิปวิดีโอบ่อยๆหรือว่าตามข้างทางบ่อยๆที่ยางระเบิดของหกตามถนนทุกๆอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลของมันไม่ใช่ว่ายางมันไม่ดีนะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าไอการที่เกิดยางระเบิดเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับ
แต่คิมต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าไอคลิปล่าสุดอะที่เขายางแตกแล้วพลิกคว่ำแล้วจนเสียชีวิตหลุดออกมาเสียชีวิตอะอย่างแรกเลยที่คิมอยากจะบอกทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งหรือว่าคนขับรถทั่วไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะขับรถใกล้หรือไกลยังไงนะครับผมแนะนำให้คาดเข็มขัดนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเพราะว่าจากสถิติเนี่ยต้องบอกว่า70%นะสมมุติว่าถ้าคนหลุดออกจากตัวรถนะครับมีโอกาสเสียชีวิตนะครับ70%เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกระแทกแรงแล้วตัวคุณหลุดออกไปจากตัวรถมีโอกาสเสียชีวิตแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยคือคุณต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับการที่คาดเข็มขัดนิรภัยช่วยความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้อย่างแรกเลยนะอย่างวันนั้นที่รถคว่ำเนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดเข็มขัดเนาะตัวหลุดออกจากนอกตัวรถเสียชีวิตนะครับส่วนที่2อันนี้ต้องบอกกันว่าพูดถึงรถกระบะบรรทุกของนะครับคือรถกระบะบรรทุกพวกนี้เขาเสริมแหนบเขาทำช่วงล่างมาเพื่อที่จะให้รับน้ำหนักได้เยอะๆคือตัวรถโครงรถทุกอย่างเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้ครับ3 ตัน4 ตันสำหรับการขนของนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่ายางอ่ะมันไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักขนาดนั้นได้ครับซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เกิดยางแตกอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเวลาขับต่างจังหวัดรถบรรทุกรถกระบะขนส่งสินค้าผักผลไม้พลิกคว่ำโอเทกระจาดเต็มถนนเลยมันเป็นสาเหตุง่ายๆเลยคือยางยางมันแตกไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ที่จะมาอธิบายอย่างนี้นะครับโดยปกติเนี่ยพวกนี้เขาพี่ๆผมเข้าใจนะว่าเขาต้องการที่จะขนเยอะเพื่อที่จะได้เงินมาทำธุรกิจต่ออันนี้เข้าใจแต่ว่าผมก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเนาะคือรถพวกนี้สมมุติว่าผมตีเลยนะรถกระบะพร้อมของที่เขาขนกันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 5.5 ตันถึง6 ตันนะครับ 5.5 ตันถึง6 ตันรถรวมคอกอะไรเงี้ยก็ประมาณ2 ตัน 5นะครับแล้วก็ของเนี่ยประมาณ3 ตัน 5 ถึง 4 ตันนะครับซึ่งยางที่เขาใช้เนี่ยโดยปกติที่แบบเกิดอุบัติเหตุทุกๆไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุโดย90%ต้องบอกอย่างนี้80 ถึง 90% เนี่ยเขาใช้ยางยี่ห้อมิชลิน XCD2 นะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้แบรนด์รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดและก็แข็งแรงที่สุดแล้วแต่ว่าไม่สามารถยังไงก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักขนาดนั้นได้เนาะไอ้ยาง XCD2 เนี่ยที่เขาใช้กันก็คือยางไซส์แบบ225/75R15เนาะครับซึ่งเขาจะใส่กันที่คู่หลังนะครับคู่หน้าเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นยางกระบะทั่วไปนะเราพูดกันที่คู่หลังก่อนคู่หลังเนี่ยไอ้ยาง225/75เนี่ยมันก็รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณคู่หนึ่งนะอยู่ที่ประมาณ2 ตัน 5นะครับคู่หน้าเนี่ยยางกระบะทั่วๆไปเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ2 ตันซึ่งรวมทั้งรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก4 ตัน 5นะครับแปลว่าถ้าเพื่อนๆฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยเพื่อนจะรู้แล้วว่ามันยิบอยู่ประมาณ1 ตันถึง1 ตันครึ่งเพื่อนๆว่าคิดว่า1 ตันถึง1 ตันครึ่งมันเยอะไหมมันเยอะมากมันดูเหมือนไม่เยอะนะตันเดียวเองแต่ตันหนึ่งมันเท่าไหร่1,000 โลนะแล้วตัน 5คือ1,500 โลนะใช่ไหมเขาก็แก้ไขด้วยวิธียังไงดูไหมครับเขาก็คือเติมลมยางเข้าไปเยอะขึ้นถูกครับมันเป็นวิธีที่ถูกแน่นอนเพราะว่าน้ำหนักกับลมยางเนี่ยมันควรที่จะสัมพันธ์กันแต่ไอ้ลมยางที่แม็กที่สุดของไอ้พวกยางกระบะพวกนี้มันอยู่เติมอยู่ประมาณสัก69-70นะครับแต่พี่ๆคนขับรถประเภทนี้ที่ขนของหนักๆเนี่ยเขาจะเติมไป120ก็มีนะ120ก็มีแล้วเพื่อนๆลองคิดดูดิมันเหมือนลูกโป่งโหนเป่งมากๆเลยคุณเติมลมจนแบบเป่งแบบโอ้โหคนนั่งดูข้างๆยังรู้สึกว่าแบบเสียวเลยเมื่อไหร่จะแตกวะใช่ปะเหมือนกันไอ้ยางพวกนี้ก็เป่งสุดๆมากๆเลยถ้าเขาเนี่ยตกหลุมกระแทกหรือว่าแค่แบบเจอบัมป์แรงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแตกได้เพราะว่าลมเนี่ยมันสูงมากเกินกว่าโครงยางมันจะรับไหวต้องพูดอย่างนี้
พอโครงยางมันเปร่งมากๆเนี่ยมันมีโอกาสแตกได้ง่ายมากซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่สาเหตุใหญ่เลยที่ทำให้คุณน่ะยางของคุณแตกนะครับแล้วถามว่าวิธีแก้ยังไงวิธีแก้ไม่มีนะวิธีแก้วิธีเดียวคือคุณต้องลดปริมาณการบรรทุกลงอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับคุณเลยพูดจากใจเลยมันไม่มียางแบรนด์ไหนที่ทำได้ด้วยนะที่คุณน้ำหนัก4 ตัน5 ตันอย่างเงี้ยมันเรื่องของความปลอดภัยกับเรื่องของเงินในกระเป๋าหมายถึงว่าคุณจะทำเงินได้เท่าไหร่คุณว่าคุณแบบไปเที่ยวหนึ่งคุณทำเงินได้เพิ่ม5,000 6,000อย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นคุณก็ต้องอันนี้มันอยู่ที่แล้วแต่คนว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะแต่ถ้าถามผมว่าก็ผมแนะนำว่าคุณเปลี่ยนไปเล่นรถแบบ4 ล้อใหญ่ดีกว่าคุณจะได้บรรทุกแบบได้เต็มพิกัดดีกว่ามานั่งเสี่ยงที่ใช้รถกระบะราคาประหยัดกว่าประมาณสัก7-8 แสนเนาะแล้วก็มาเสี่ยงอันตรายอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่แค่คุณน่ะมันเป็นเพื่อนร่วมเดินทางอีกอ่ะคนขับรถแล้วถ้าเขาโดนคุณยางระเบิดแล้วคุณไปเบียดเขาแล้วเขาตกข้างทางเขาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกันนะในความเป็นจริงมันไม่ค่อยคุ้มกันสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแนะนำเลยนะว่าคุณไปอัพไซด์รถดีกว่าแล้วคุณเลือกยางที่เป็นสำหรับยางรถ4 ล้อใหญ่รถกระบะรถบรรทุก4 ล้อใหญ่ดีกว่าคุณวิ่งได้ตลอดอยู่แล้วไม่มีติดเวลาแล้วก็สามารถบรรทุกของได้เยอะขึ้นอันนี้เป็นโซลูชันนะไม่แนะนำให้คุณแบบไปเติมลมเยอะๆ120อะไรเงี้ยมันมีโอกาสเสียหายเยอะมากกว่านะครับผมโอเคแล้วอีกประเด็นหนึ่งครับสมมุติว่ายางคุณแตกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับไม่ใช่เหยียบเบรกนะสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยคือคุณต้องจับพวงมาลัยแน่นๆพอคุณจับพวงมาลัยแน่นๆเสร็จปุ๊บคุณต้องประคองรถให้อยู่เพราะว่าด้วยการที่คุณบรรทุกของหนักๆมากๆเนี่ยแน่นอนโหต้องไม่แน่นอนอ่ะเพราะว่ากลุ่มประเภทนี้มีทั้งคนที่แบบสายซิ่งกับอีกคนที่ขับช้าๆส่วนใหญ่คนที่แตกคือสายซิ่งเพราะว่ายิ่งขับเร็วความร้อนมันยิ่งเยอะโอกาสแตกยิ่งง่ายนะส่วนใหญ่คนสายซิ่งพอมันซิ่งมากๆเนี่ยแล้วมันพลิกอ่ะมันเทกระจาดแล้วมันโอกาสที่จะเสียหลักล้มอ่ะง่ายแต่สมมุติว่าถ้าคุณไม่เสียหลักไม่ล้มผมแนะนำให้คุณจับพวงมาลัยนะจับพวงมาลัยให้มั่นเลยนิ่งๆประคองไปปล่อยคันเร่งเหยียบไหลไปเรื่อยๆหรือว่าแตะเบรกเบาๆแตะเบรกเบาๆอันนี้มันสามารถใช้ได้กับรถกระบะรถเก๋งอะไรทุกอย่างนะไม่แนะนำให้เบรกกระทันหันเพราะจะทำให้คุณเสียหลักแน่นอนนะครับแนะนำให้ประคองพวงมาลัยนะครับแล้วก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะแล้วค่อยๆแตะเบรกเบาๆเบาๆเบาๆไปเรื่อยๆนะแล้วก็เข้าข้างทางอันนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยมากที่สุดนะไม่แนะนำให้เบรกไม่แนะนำให้แบบโหยังไงเดียมันใส่ไปใส่มาไม่ต้องตกใจนะโอกาสแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถเก่งรถอะไรเงี้ยมันเกิดได้หมดแต่ว่าโอกาสที่รถบรรทุกมันจะเกิดได้เยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือคุณต้องมีสติจับพวงมาลัยนิ่งๆแล้วค่อยปล่อยไหลไปเรื่อยๆแต่เบรกเบาๆและเข้าข้างทางผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าคุณยางแตกเนี่ยเพื่อนๆร่วมทางรู้อยู่แล้วเขาไม่กล้าเข้าใกล้คุณหรอกคุณสามารถที่จะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปได้แล้วก็โอเคพูดถึงรถบรรทุกเรียบร้อยแล้วเราก็มาพูดถึงรถเก๋งหน่อยนิดนึงมันเป็นปัญหามากๆเลยนะในปัจจุบันเนี้ยคือรถไม่มียางอะไหล่รถมีแต่เติมลมฉุกเฉินปะฉุกเฉินซึ่งถามว่ามันมันช่วยได้ไหมมันช่วยได้แบบน้อยมากนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลายางรั่วคุณโอเคคุณใช้ได้นะตะปูตามยางรั่วคุณใช้ได้เลยไอเครื่องเติมลมหรือว่าเครื่องแบบไอ
ไอ้ที่เป็นกราวข้างในอ่ะไอ้นี้คุณสามารถทำได้เลย แต่สมมุติว่าถ้ายางมันแตกอ่ะ คุณจะทำไงวิธีเดียวคือคุณต้องรอรถยกอ่ะโอ้โหเสียเวลาสุดๆเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ผมแนะนำนะ ส่วนตัวนะ ถ้ารถที่มียางอะไหล่อยู่แล้วนะก็เติมหมั่นเติมลมแล้วก็เช็คลมเป็นประจำแต่สำหรับคนที่รถที่ไม่มีที่เติมลมไม่มียางอะไหล่เนี่ย ก็น่าจะต้องหาซื้อยางอะไหล่ไว้บ้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์ที่เทียบเท่าของเดิมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ HRV อะไรเงี้ยโอ้โหยางอย่างกับยางจักรยานยนต์นะมาใส่แทนอะไรเงี้ยเพื่อให้มันวิ่งไปได้นิดนึงวิ่งไปได้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ต้องบอกว่าสะดวกรวดเร็วคุณไม่ต้องเสียเวลามันเวลาเปลี่ยนยางเนี่ยโอ้โหทำแป๊บเดียวเสร็จจริงๆคนเดินทางเนี่ยผมเดินทางไกลผมแนะนำเลยนะว่าคุณควรมียางอะไรแต่สมมติคนเดินทางในเมืองคุณอาจจะโอเคแหละเดี๋ยวนี้ร้านยางในเมืองมันมีเยอะคุณก็สามารถที่จะใช้ร้านยางโทรมาเรียกมาก็ได้ใช่ไหมมันก็เร็วอะไรเงี้ยหรือว่าให้แท็กซี่ไปตามร้านยางอะไรเงี้ยมันก็ทำได้หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อยก็คือตรงมีเรียกบริการฉุกเฉินเนาะก็โอเคแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มียางอะไหล่ให้เขาไม่ได้มียางให้เขาก็เป็นรถลากเหมือนกันเนาะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมียางอะไหล่มันดีเพราะว่าล่าสุดไม่นานมั้งประมาณสักปลายปีที่แล้วภรรยาผมก็ขับรถเบียดฟุตบาทไม่เยอะนะรอยนิดเดียวแต่ว่ามันเก็บลมไม่อยู่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนยางอะไหล่แต่เปลี่ยนยางอะไหล่ทั้ง10 นาที15 นาทีเสร็จปุ๊บเสร็จเลยจบคุณเดินทางได้ต่อแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือมันสำคัญมากคุณซื้อยางมียางอะไหล่ติดไว้มันสะดวกกว่าจริงๆสะดวกกว่ามากๆแต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมแบบว่าต่างประเทศบริษัทรถเดี๋ยวนี้ก็คือแบบชอบเอาไม่มียางอะไหล่ออกมันลดต้นทุนสักเท่าไหร่วะมันคงลดต้นทุนได้ไม่กี่พันหรอกมั้งใช่ปะผมว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะถ้าสมมติว่าใครเห็นด้วยกับผมนะช่วยส่งกระบอกเสียงนะพิมพ์มาในแชทได้เลยว่าอยากให้รถรุ่นใหม่ๆมันมียางอะไหล่นะก็กดหัวใจมาได้เลยนะครับอืมถ้าถึงตอนนี้ใครมีคำถามอะไรนะครับเรื่องยางอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะพิมพ์มาถามได้นะครับเพราะว่าพูดคนเดียวมานี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับพิมพ์มาถามได้เลยนะครับไลฟ์แรกอาจจะตุกตะกักหน่อยนะครับแต่ว่าต่อไปเนี้ยหลังจากนี้เราจะมีไลฟ์ทุกๆวันพุธแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้ารอบหน้าเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยยางเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะพิมพ์มาบอกได้นะครับผมมีคำถามหนึ่งโอเคมีคำถามหนึ่งเข้ามามันคำถามหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาได้ในหัวผมวันนี้พอดีผมคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งเนาะลูกค้าท่านเนี้ยเขาใช้รถ BYD Dolphin นะรถไฟฟ้า BYD Dolphin รถไฟฟ้าวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ายางสำหรับรถไฟฟ้ามันมีไม่ค่อยเยอะมากมีมิชลินนะมิชลินมีบิสโตนที่005 AEV ก็ยังไม่ได้ออกมาขายเนาะคอนติยังโยโกยังกูดเยียมีแล้วนะกูดเยียมียาง EV แล้วแฮนคุกมียาง EV แล้วนะครับเท่าที่รู้มีน้อยแต่ว่ามิชลินตอนนี้ก็ถือว่ามีแบรนด์มียาง EV เยอะสุดอะเนาะลูกค้ามาถามว่าตอนนี้ใช้ยางมีรถไฟฟ้าใช้ยางรถไฟฟ้ากับยางธรรมดาได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันได้นะทุกคนที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่สามารถใช้ยางธรรมดาได้แต่ยางรถไฟฟ้าข้อดีของมันคืออย่างนี้หนึ่งเลยเนี่ยรถไฟฟ้าคุณต้องเข้าใจว่ามันมีพลังงานจำกัดสิ่งหนึ่งที่ยางรถไฟฟ้าออกมาตอบสนองคือ
เขาต้องการที่จะทำให้ยางของเขาเนี่ยสามารถที่ประหยัดน้ำมันได้มากที่สุดนะพยายามจะประหยัดน้ำมันให้ได้มากที่สุดเขาก็พยายามทำให้ยางนั้นมีแรงต้านทานการหมุนที่น้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดก็คือเหมือนกับมันวิ่งโดยใช้พลังงานได้น้อยที่สุดนั่นแหละนะอันนี้คือคอนเซปต์แรกคอนเซปต์ที่สองก็คือถ้าสมมติคุณใช้ยางไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องของการรับน้ำหนักที่ดีกว่านะครับ3เรื่องของการสึกเนื่องจากรถไฟฟ้าเนี่ยมีแรงทอร์กที่เยอะตอนออกตัวมันทำให้เกิดอาการสึกบางคนอาจจะคิดว่ามันน้อยนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณออกตัวเป็นเวลาแบบบ่อยมากมันทำให้เกิดการสึกมันอาจจะเพิ่มอยู่ประมาณสัก 3-5% นะของการสึก แต่มันก็ช่วยเซฟเงินในเป๋าคุณได้อ่ะสมมติว่าคุณซื้อยาง 20,000 นะคุณเซฟไป 5% เท่าไหร่อ่ะ 1,100 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็คุ้มนะหนึ่งคือเรื่องของเรื่องอะไรนะหนึ่งคือเรื่องของประหยัดน้ำมัน2คือเรื่องของรับน้ำหนัก3คือเรื่องของการสึก3 point เนี่ยเป็นคีย์หลักๆเลยที่ทำให้ยางแบบ EV มันเหมาะสมกว่าแต่ถามว่ายางธรรมดามันก็ได้เหมือนกันนะครับก็ผมก็แนะนำไปว่าพี่สามารถใช้ยางธรรมดาก็ได้นะครับผมเขาก็ตัดสินใจเลือกซื้อยางธรรมดาไปเพราะว่าราคาก็แตกต่างกันอยู่ประมาณสักปัจจุบันตอนนี้ยางรถไฟฟ้าก็สูงกว่ายางธรรมดาเนี่ยอยู่มาสัก 15% นะอย่างมิชลินอย่างเงี้ยวันนี้เขาสอบถามมา2-5-50-17นะยาง EV อยู่มาสัก 23,000 กว่าบาทแต่ว่ายางธรรมดาอยู่มา 20,000 ต้นๆเนาะเขาก็เลือกใช้ยางPrimacy 4ไปก็โอเคเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ถามอีกว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องตั้งศูนย์ทุกครั้งไหมในการเปลี่ยนยางผมอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าศูนย์ของรถเนี่ยมันตั้งตรงอยู่แล้วมันตั้งสมมุติว่าคุณเซตมาเนี่ยมันตั้งตรงอยู่แล้วไม่ว่าถ้าคุณสมมติว่าคุณใช้งานแบบตกหลุมเล็กน้อยอะไรเงี้ยส่วนพวกนี้มันถ้ามันมีความแข็งแรงนะช่วงล่างคุณแบบมีความพร้อมนะไม่หลวมนะศูนย์มันไม่ถ้าขูกขาดทางนิดหน่อยมันไม่สามารถที่ทำให้ศูนย์คุณเพี้ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ก็ได้แต่วิธีการดูเนี่ยมันมีวิธีการดูง่ายๆนะสมมติว่าคุณเปลี่ยนยางมาคู่หน้าคุณสามารถดูได้เลยว่าเฮ้ยยางเก่าคุณมีปัญหาเรื่องการสึกผิดปกติไหมกินในไหมสึกเป็นลูกคลื่นไหมทุกอย่างเนี่ยมันจะบ่งบอกมาเลยว่าเฮ้ยศูนย์ของคุณมีปัญหาไหมหรือช่วงล่างของคุณมีปัญหาไหมหลังจากนั้นคุณถึงค่อยตัดสินใจว่าคุณควรตั้งศูนย์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนยางใหม่เนี่ยไซส์เดิมอะไรเงี้ยบางทีเขาแค่ขึ้นเช็คนะขึ้นเช็คเฉยๆช่างบางคนยังบอกเลยว่าผมไม่อยากไปยุ่งเลยศูนย์เนี่ยขอเช็คอย่างเดียวพอบางทีไปปรับนิดนึงโอ้โหศูนย์เพี้ยนงานงอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตั้งศูนย์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนแยกออกมานะเป็นส่วนแยกออกมาไม่ใช่ส่วนของการเรื่องของเปลี่ยนยางเนี่ยสำคัญที่สุดคือเปลี่ยนยางถ่วงล้อเปลี่ยนจุ๊บด้วยนะครับผมโอเคมีพี่ตุ๋ยคิดใช้ Camry อยู่ Michelin Primacy คือดีที่สุดใช่ไหมครับคือบอกอย่างนี้ครับว่าต้องบอกอย่างนี้พูดตรงๆเลยนะTop of Mind ของบ้านเราเนี่ย Michelin Bridgestone ในแบรนด์บนๆนะ Michelin Bridgestone Yogo ถามว่ามันดีไหมมันดีในเกรดแบบคุณภาพก็ถือว่าพรีเมียมเลย Michelin Bridgestone Yogo พรีเมียมเลยนะครับ Primacy 4ถ้าเทียบเท่ากับ Primacy 4แล้วก็มี T005A แล้วก็มี Yokohama V552 แล้วก็จริงๆอยากจะแนะนำก็มี Continental UC7 นะครับแล้วก็ Goodyear Comfort Test พวกนี้ถามว่าความนุ่มเงียบจริงๆกับการก่อถนนจริงๆคือมันไล่เลี่ยกันมากเลยนะมันไล่เลี่ยกันจริงๆนะเท่าที่ผมเทสมานะคือถ้าคุณขับ120กับยางแบบนี้120 130คือแบบเอาอยู่สบายเลยแต่เสร็จปุ๊บคุณมาถามเรื่องความนุ่มเงียบเนี่ยแบรนด์ที่ผมพูดไปคือจริงๆมันก็ไล่กันมาก
มันอยู่ที่ช่วงล่างด้วยแล้วก็ไล่กันมากๆแต่ถามว่าโอเคแหละมิชลินโยโกเนี่ยนุ่มเงียบจริงบีสโตนอาจจะกระด้างขึ้นมาหน่อยแต่ว่าจุดเด่นของเขาคีย์ของเขาบีสโตนก็คือเรื่องของความทนแล้วถ้าคุณอยากขับสนุกเนี่ยบีสโตนผมแนะนำนะว่าคุณจะขับสนุกมากๆนะครับแล้วก็ Goodyear Comfort Test เนี่ยก็ถือว่าน้องใหม่มันก็ถือว่าน้องใหม่แต่ไม่ใหม่มากนะ3-4 ปีแล้วก็ถือว่า Comfort Test เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเพราะว่าผมก็ใช้อยู่ Comfort Test คือคือมิชลินอะราคาแบบนี่บนฟ้านะบนฟ้าแต่กู๊ดเยียร์มันราคามันจับต้องได้หน่อยคอนติก็จับต้องได้ยางมันยางพรีเมียมนะคอนติยางเยอรมันแล้วก็เอามาทำราคาในบ้านเราถือว่าดีเลยนะครับแต่ว่ายอมรับเลยว่าการตลาดมิชลินบิสโตนในบ้านเราคือ the best แล้วก็ถามว่าเอ้ยมันน่าเกลียดไหมมันไม่น่าเกลียดคือมันดีจริงๆมันก็ดีของมันอยู่แล้วนะมิชลินบิสโตนมันทำให้มันเป็น top of mind ของคนในบ้านเราได้ดีแต่ว่าอย่างคุณรู้จักคอนติไหมคอนติแม่ง top of mind ของยุโรปใช่ไหมคุณไม่รู้จักเพราะว่าไม่ใช่คุณไม่รู้จักคุณอาจจะรู้จักแบบว่าเคยเห็นติด BM เคยติดอะไรอย่างนี้มาแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ใน top of mind ของคุณนะครับอยากให้นำยาง Nexen SU4 มารีวิวให้ฟังบ้าง Nexen เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งนะที่ผมอยากเอามารีวิวมากๆนะครับ Nexen เนี่ยแต่ว่า Nexen เนี่ยเขาคือต้องพูดอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆอยากหา Nexen เนี่ยมันมีที่จำหน่ายมีอยู่ไม่กี่ที่พูดอย่างนี้พูดตรงๆเลยก็สีเหลืองขึ้นต้นด้วยตัว B นะคุณสามารถหา Nexen ได้ที่นั่นแต่ว่าที่อื่นเนี่ยมันมีน้อยมากๆเนาะแล้วผมมีลูกค้ามาหลายท่านเลยนะอยากให้ผมรีวิว Nexen แต่ว่าเนื่องจากเราไม่สามารถจำหน่ายได้แล้วก็คู่ค้าของเราไม่ได้จำหน่าย Nexen เลยการที่เรารีวิว Nexen มันมีส่งผลนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถามว่า Nexen เป็นยางที่ดีไหมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย Nexen ก็เป็นยางที่เป็นยางราคาประหยัดถ้าบอกอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่ายางไม่ดียางราคาประหยัดที่คุณภาพดีมาตรฐานดีนะครับสำหรับ Nexen ถ้าทางจะไปได้ราคาพิเศษจาก B Quick มาแน่ๆครับวันนี้ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเลยวันนี้เนี่ย Shopee Lazada แตกนะเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าโปรแรงมากเพื่อนๆที่จะซื้อยางนะวันนี้นะหรือว่าจะซื้อยางเร็วๆนี้นะคุณรอโปรเลยเลขเบิ้ลหรือว่ากลางเดือนนะไปซื้อใน Shopee ได้ผมเห็นเนี่ยลูกค้าเนี่ยซื้อยางมาแบบ20,000 กว่าบาทคุณรู้แบบโค้ดเท่าไหร่โค้ดตั้ง3,500โค้ดส่วนลด3,500จาก Shopee โคตรคุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะซื้อยางอยู่นะผมว่ารอเลขเบิ้ลกลางเดือนสิ้นเดือนนะแล้วรอโค้ดนะจาก Shopee นะคุ้มสุดๆเพราะว่าพวกไอ้โค้ด Shopee ถ้าสมมติว่า20,000ได้3,500มั้งแล้วก็ลดหลั่นลงมา10,000ได้2,000มั้งหรือ999เนี่ยแหละแต่มันลดไปเกือบ10%โคตรคุ้มจริงๆแล้วส่วนนี้คือไม่ได้เป็นส่วนที่คนขายได้ด้วยคนขายไม่ได้ลดด้วยแต่ผู้บริโภคก็ได้เต็มๆไม่รู้ Shopee โหดอะไรขนาดนี้นะถือว่าเป็นการแข่งขันออนไลน์ที่แบบเดือดมากๆนะไม่รู้ว่า Shopee กับ Lazada นี่จะสู้ขนาดไหนแต่ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการที่จะซื้อยางนะวันนี้จริงๆนะใน Shopee ก็โปรแรงยังไม่หมดวันนะอีก2 ชั่วโมงกว่าไปกดเอาที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไทยบิตหรอกที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าชอบกันก็กดที่ไทยบิตนะครับแต่ผมเร็วๆนี้ต้องบอกเลยว่าผมจะมีแคมเปญโปรเจกต์กับทาง Goodyear นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถไฟฟ้านะครับเตรียมรอได้เลยนะครับผมกำลังจะจัดให้เพื่อนๆเลยว่ามาเทสยางด้วยกันนะครับได้รู้ว่าเฮ้ยยาง
มียางรุ่นอื่นที่มันดีเหมือนกันนะครับผมมีใครมีคำถามอีกไหมครับอุ้ยนี่เพิ่ง9:30เองถือว่าเร็วมากๆผมพูดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อแล้วถ้าเพื่อนๆที่ติดตามไทยบิดนะอีกคลิปหน้าเนี่ยคลิปอีก2 คลิปที่ผมกำลังจะถ่ายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมบอกกระซิบบอกเลยคือผมอะจะตัดยางให้ดูเลยแต่ละแบรนด์เลยมิชลินบิสโตนว่าเฮ้ยโครงสร้างข้างในมันเป็นยังไงคือเอามาเปรียบเทียบเลยว่าโครงสร้างโครงยางเป็นยังไงเข็มขัดรัดหน้ายางเป็นยังไงขอบยางเป็นยังไงเพื่อนๆจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยยางแบบไหนที่แข็งแรงที่สุดนะครับเดี๋ยวเตรียมถ้าเพื่อนๆติดตามไทยบิดอยู่นะรอเลยอีกประมาณสักน่าจะสิ้นเดือนคลิปน่าจะออกมาสิ้นเดือนนะครับผมกำลังจะเตรียมทำอยู่นะครับคลิปนี้ก็ดีเหมือนกันผมว่ามันก็บ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างคือประสบการณ์ที่ตัวเองเจอเนี่ยคือมันอย่างนี้คือทุกๆแบรนด์จะบอกว่ายางตัวเองแข็งแรงยางตัวเองแข็งแรงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็เสพมาอย่างนั้นน่ะทุกคนก็เสพมาตัวผมเองก็เสพข้อมูลมาอย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครทำหรอกไม่มีใครพูฟหรอกผมก็มาพูฟให้เพื่อนๆเลยว่าโครงสร้างข้างในมันเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นคีย์หนึ่งเลยที่แบบว่าผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าแบรนด์ไหนที่โครงสร้างแข็งแรงนะครับคุณภาพเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยปูขนาดไหนปูหน้ากว้างขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาอยู่นะครับแต่ว่าเอาเป็นแบรนด์หลักๆนะเขาจะไม่ฟ้องผมใช่ไหมเนี่ยถ้าสมมติว่าผมผ่ามาแล้วจะบอกว่าดีไม่ดีไม่ฟ้องดิเพราะว่าเราเราเราผ่าออกมาตามจริงเนาะแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือตามจริงเลยทุกคนจะได้รู้เลยว่าเอ้ยโครงยางยี่ห้อไหนดูดีดูไม่ดีนะดูแบบเส้นลวดเป็นยังไงเนาะความถี่นะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่ามันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะพูดยากก็คือเรื่องของความแข็งแรงของเส้นลวดอะไรเงี้ยเราอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับของช่องอื่นเขาอาจจะมีสตูดิโอนะของผมนี่ในบ้านสบายๆนะครับ เพื่อนๆมีท่านไหนที่อยากจะสอบถามอะไรอีกบ้างไหมครับนี่ยางเดิมติดรถ225/6516ผมควรจะขยับไซส์ไหนดีครับอ๋อเรื่องขยับไซส์เนี่ยผมบอกอย่างนี้กันนะครับมีคือเป็นท็อปิกคือหลายๆท่านเนี่ยอยากขยับไซส์ยางส่วนใหญ่โดยปกติจะขยับขึ้นเพื่อสมรรถนะที่ดีขึ้นคือขยับหน้ายางขึ้นนะครับแล้วก็สมรรถนะดีขึ้นแต่พอพี่แจ้งมาว่า225/6516แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนรู้สึกตัวนี้น่าจะติดรถกระบะมาใช่ไหมครับตัว R660ของ Bridgestone น่าจะใช่นะติดรถกระบะมาคือโดยปกติเราต้องบอกอย่างนี้ว่า
าติดรถกระบะมาอย่างนี้ครับโดยปกติเนี่ยถ้าอยากจะแนะนำจริงๆนะโดยปกติเขาต้องเพิ่มไซส์หน้ายางไปเพื่อที่จะให้ยางเกาะถนนขึ้นแต่ว่าถ้าเนื่องจากมันเป็นรถกระบะเนี่ยไซส์ป๊อปปูล่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นไซส์215 70 16ที่สามารถที่จะมาใส่ทดแทนกันได้ครับวิธีการเพิ่มรถไซส์เป็นอย่างนี้นะครับพี่สมมุติว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะเราติดยางเดิมอยู่ที่215 70 16เราต้องการที่จะเพิ่มหน้ายางเพื่อให้เกาะถนนเพิ่มมากขึ้นเราก็เพิ่มเป็น225ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเพิ่ม225อย่างเดียวเนี่ยกลายเป็นว่ายางก็จะใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเยอะขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีคือเขาก็ต้องลดแก้มยางลงนะครับก็เป็น65 R16 นะครับ215ตอนแรกนะครับ215 70 16ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มเป็น225จาก70ก็ลดเป็น65แล้วก็ R16 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนไซส์ยางที่สามารถใส่ทดแทนกันได้เลยเนี่ยผมแนะนำไซส์ยางเป็น215 70 16ครับหรือว่าจริงๆเพื่อนๆเนี่ยเอาง่ายๆเลยเพื่อนๆเข้าไปพี่ๆผมพูดผิดต้องเรียกพี่ๆเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อแบบลองเซิร์ชในเน็ต Google ก็ได้นะ Thai Size Comparison นะมันจะเป็นเหมือนจะบอกเลยว่าเฮ้ยยางไซส์ใส่ไซส์ไปเลยนะ225 65 16เทียบเท่ากับไซส์ไหนคุณก็ลองใส่ดูได้เลยว่า265 215 70 R16 นี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเท่าเดิมเลยเพราะฉะนั้นก็จะสามารถใส่แทนกันได้ครับที่215 70 16นะครับเดี๋ยวนี้ผู้ผลิตชอบติดไซส์แปลกๆมาโดยเฉพาะรถจีนเลยรถจีนนี่โหติดไซส์ยางมาแปลกพอมาถึงบ้านเราก็ต้องแบบว่าอัพไซส์บ้างอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงไซส์บ้างอะไรเงี้ยแต่ยังโชคดีอย่างหนึ่งก็คือที่เรื่องก็คือแบบว่าพออัพไซส์ยังไม่หลุดประกันนะครับโอ้ใช่ครับพอไซส์แบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นยางที่เป็นไซส์ตลาดราคาก็ถูกกว่าเนาะแต่ถามว่า225 65 16เหมือนจะมีหาน้อยอ่ะ225 65 16ไม่มีเลยอ่ะเชื่อผมเปลี่ยนเป็น215 70 16เวิร์กกว่านะครับเป็นไซส์ตลาดด้วยแล้วก็มีให้เลือกเยอะหลายๆแบรนด์เลยมิชลินบิสโตนกู๊ดเยียร์ดันลอปมีหมดนะครับถูกก็ราคาประหยัดที่โอเคก็5 70 16แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูให้ยางไทยกู๊ดไลท์โอเคอยู่คือต้องบอกข้อดีของบ้านเราอย่างหนึ่งณวันนี้นะคือแบรนด์ยางในบ้านเราทุกวันนี้ผ่านมอกหมดไม่มีมั่วซั่วแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยถ้าไม่อยู่วงการอาจจะไม่รู้นะคือถ้าเพื่อนๆสมมติว่าอยู่เมื่อแบบ7-8 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีมอกนะคือใครก็เอายางเข้ามาได้เพื่อนๆเชื่อไหมยางซิ่งยางธรรมดารถบ้านนี่โอ้โหบวมเยอะมากแล้วมันเป็นปัญหาหนึ่งที่แบบปัญหาของคุณจะเลือกยางยี่ห้อไหนผมก็เลยมาเลือกให้ว่าเป็นยี่ห้อไหนนะแต่วันนี้ช่วงนี้ในช่วงปี2-3 ปีที่ผ่านมามันมีมอกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกซื้อยางไทยยางจีนที่มันเอามาขายในบ้านเราเนี่ยมันมีมาตรฐานแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้มาตรฐานยางจีนในบ้านเราทุกวันนี้มันแทบจะเอาโรงงานมาอยู่ที่บ้านเราเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมาตรฐานบางโรงงานอย่างหลิงหลงเนี่ยโอ้โหเครื่องจักรนี่คือแบบดีเลยอ่ะไม่แทบไม่มีคนผลิตแล้วนะคือแบบปึ๊บปั๊บแล้วมันทำให้แบบว่าเขาเรียกอะไรดีเฟกต์น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานการผลิตคือแบรนด์พวกนี้มันดีหมดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะผสมผสานมันไม่ใช่เครื่องมันไม่ยางรถยนต์เนี่ยคือเขาเอามาประกอบกันนะเอามาแปะใช้มือแปะนะ
มันเลยมีดีเฟกต์เยอะแต่ปัจจุบันมันเป็นเทคโนโลยีแล้วมันมีเครื่องจักรเข้ามามันทำให้เกิดดีเฟกต์น้อยมันทำให้พอไอดีเฟกต์พอมือแปะเนี่ยมันทำให้เกิดความแบบเขาเรียกว่าประกบติดกันไม่ดีพอมันทำให้เกิดช่องว่างระหว่างชั้นยางกับชั้นโครงยางพอชั้นยางกับชั้นโครงยางมันมีช่องว่างอยู่เนี่ยลมที่อยู่ภายในเนี้ยมันพยายามดันแต่ว่าพอมันดันผ่านโครงยางออกไปได้มันเหลือแต่ยางแล้วมันเหลือแต่เนื้อยางแล้วมันก็ดันจนปูดเป็นจนปูดจนยางบวมที่แบบว่าตามเฟซตามอะไรที่เอายางหม่องมาทาอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปทากันไม่ใช่ไม่ทาไม่ได้ยางบวมคือเปลี่ยนทันทีนะครับนะครับผมก็จริงๆวันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะวันที่15พรุ่งนี้หวยออกถ้าใครมีเลขเด็ดก็บอกได้นะครับถือว่าคิมอาจจะไม่ใช่คนเล่นเก่งเลขนะครับแต่ก็มีลุ้นบ้างนะครับมีความสนุกบ้างก็ยังไงวันนี้ก็ครบมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับถ้ามีใครคำถามเนี่ยจริงๆสามารถที่จะสอบถามเข้าไปที่แอดมินได้นะครับแอดมินเราก็ยินดีตอบทุกท่านแน่นอนนะครับถ้าเขาตอบไม่ได้เดี๋ยวเขาก็มาถามผมนะแล้วเดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำตอบว่าทุกวันนี้นะเผลอๆกลางคืนบางทีนะผมแอบเข้าไปเฉียวใน Line Official Thai Beat นะผมก็ไปมีแบบไปแบบตอบคำถามให้ลูกค้าบ้างนะที่แบบว่ามีคำถามอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยินดีนะยินดีแชร์ความรู้ยินดีแชร์ข้อมูลต่างๆนะแต่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกคลิป YouTube ของผมที่ผมทำด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามกันนะครับว่าโปรเจกต์ที่ผมจะทำกับกูดเยียร์ไอ้เรื่องยางรถไฟฟ้าเนี่ยจะมันแค่ไหนแล้วก็ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆเนี่ยผมจะจัดให้เพื่อนๆแน่นอนครับเพราะเราเป็นแพลตฟอร์มที่แบบเพราะเราเป็นแพลตฟอร์มที่เรื่องยางโดยเฉพาะจริงๆแล้วก็เรามีคอนเน c t ชันนะอย่างที่ผมบอกไปเพราะว่าผมทำยางมา12ปีแล้วประสบการณ์12ปีก็รู้จักยางรู้จักดีลเลอร์รู้จักผู้ผลิตค่อนข้างเยอะอยู่นะครับหน้าอาจจะใสอยู่นะแต่ว่าประสบการณ์ก็12ปีเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์อย่างเดียวนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆไว้ใจได้นะครับว่าผมให้ข้อมูลจากผู้รู้เรื่องยางจริงๆเพราะว่าเราเทรนมากับมิชลิน4-5 เดือนแล้วก็ประสบการณ์ปูปักรักจำด้วยแล้วก็ประสบการณ์หน้างานจริงๆเรียนรู้เรื่องเทคนิคจริงๆเข้าโรงงานช่วงนั้นคือบ่อยดมยางจนปวดหัวจริงๆไม่ใช่แบบว่าเห็นนู่นเห็นนี่แล้วมาบอกอะไรไม่ใช่นะครับอันนี้เรารู้จริงๆผมมารู้จริงๆว่ายางเป็นยังไงอะไรเหตุผลอะไรที่ยางมันเกาะถนนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนไหนมันทำให้ยางมันเกาะถนนอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยลายดอกยางแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ไอ้ถามว่าไอ้สูตรเนื้อยางเราคงตอบไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันลึกเกินเนาะเราไม่สามารถเข้าไปถึงได้ละแต่ว่าผมเทสยางมาเยอะพูดอย่างนี้เลยเทสยางมาเยอะพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเอามาบอกต่อเพื่อนๆทุกๆคนจริงๆแล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปงมว่ายางยี่ห้อนี้ดีไหมยี่ห้อนี้ดีไหมไม่ต้องไปลองคุณเข้ามาที่เว็บไซต์หรือว่าคุณมาถามแอดมินก็ได้ถ้าแอดมินตอบไม่โดนใจก็รอมาในไลฟ์ทุกวันพุธเลยเดี๋ยวผมตอบให้เพราะว่ายางมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบบปรับปรับเลยนะอันนี้พูดตรงๆนะคือสมมติว่าบางคนต้องบอกอย่างนี้ไปตามร้านอะไรเงี้ยโอ้ยพี่ยาง2 ปีแล้วเปลี่ยนเถอะอะไรเงี้ยบางทีมันแบบเกินไปผมพูดจริงๆเกินไปถึงร้านบอกโอ้ยยาง2 ปีแล้วนี่ครับโอ้ต้องเปลี่ยนแล้วคือมันเกินไปจริงๆคือยางจริงโครงยางจริงนะมันอยู่ได้พอติดตั้งแล้วนะอยู่ได้4 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องโครงยางเนี่ย2 ปีนี่มันปกติมากเบสิกมากๆเลยแล้วก็เรื่องแตกรายงานนะโอ้โหผมอยากผมแบบ
งงมากเลย เวลาเพื่อนๆมาถามว่ายางแตกรายงานแล้วไปที่ศูนย์มาศูนย์บอกให้เปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วแบบผมเห็นแล้วแบบโอ้โหถ้าแตกรายงานขนาดนี้แล้วมันแบบต้องเปลี่ยนทันทีมันคงไม่ใช่นะคือยางมันโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสแตกรายงานได้แล้วมันคือมันเป็นเรียกว่าถ้าภาษาพูดเขาเรียกภาษามิชลินเขาจะพูดว่าโอโซนแครกนะมันเจอความร้อนเจออากาศเจอความเย็นยังไงเนื้อยางมันจะแตกรายงานเล็กๆอยู่นะนิดนึงแต่มันไม่ได้บ่งบอกเลยว่ายางคุณแบบต้องเปลี่ยนทันทีแล้วยางคุณแบบไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยางเขาทำมาให้แบบทนร้อนทนหนาวทนฝนอยู่แล้วคุณมั่นใจได้เลยว่ายางมันไม่ได้แบบเสียหายง่ายคุณมารอมาถามผมก็ได้ว่ามาถามคิมก็ได้ว่าเฮ้ยยางรุ่นไหนนะใช้บ้างสำหรับรถ XXX นะวันนี้มีรุ่นไหนดีบ้างราคาแบบดีๆบ้างมีโปรดีบ้างอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็บอกโปรไปแล้วนะเพื่อนๆไปซื้อใน Shopee เลยคุ้มนะครับแล้วก็รอติดตามโปรเจกต์รอติดตามคลิปคิมได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่มากดติดตามนะครับผมขอบคุณจริงๆแล้วก็เราทำมาแล้วก็16,000 วิวแล้ว16,000 follower แล้วทำไมแต่ว่าตั้งเป้าในใจอยู่เหมือนกันนะอยากให้ได้สัก160,000นะ160,000รออยู่นะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปไทยบิตก็ฝากแชร์ด้วยนะอย่ากดไลค์อย่างเดียวฝากแชร์ด้วยแล้วก็ส่งบอกต่อคนที่รู้จักอะไรเงี้ยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับโอเคไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์ครั้งแรกของคิม first time นะครับเอพิโซดแรกนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับคิมไทยบิตขอบคุณมากครับคลิปหน้านะครับไลฟ์ครั้งหน้าเนี่ยผมอาจจะมาพูดถึงเรื่องการตลาดออนไลน์เสริมขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะมาให้ความรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องยางอย่างเดียวมันก็อาจจะน่าเบื่ออยากมาให้ความรู้ด้วยว่าการทำธุรกิจออนไลน์ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเดือดขนาดไหนนะครับผมไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ